วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจและไปค้นหาคำตอบด้วยกันว่าทำไมญี่ปุ่นถึงต้องผ่านประเทศไทยก่อนที่จะยึดสิงคโปร์บทที่1วันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2484 หากมองจากแผนที่โลกวันนั้นดูเหมือนจะเป็นเพียงวันหนึ่งในประวัติศาสตร์แต่สำหรับผู้คนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันคือวันที่ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปเช้ามืดวันนั้นกองทัพญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกตามชายฝั่งหลายแห่งของประเทศไทยพร้อมกับเปิดฉากบุกคาบสมุทรมาลายูแทบจะในเวลาเดียวกันผู้คนอาจจะคุ้นเคยกับเหตุการณ์การโจมตีที่เพิร์ลฮาร์เบอร์จนเข้าใจว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของสงครามในเอเชียแต่ความจริงแล้วการบุกเข้าสู่ประเทศไทยและการบุกมาลายูเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันเพียงแต่เกิดจากความแตกต่างของเขตเวลาและจากวันนั้นเองประเทศไทยกลายเป็นจุดผ่านที่สำคัญของกองทัพญี่ปุ่นในปฏิบัติการที่มีเป้าหมายอยู่ไกลกว่านั้นเป้าหมายที่ญี่ปุ่นต้องการจริงๆไม่ใช่ประเทศไทยแต่คือสิงคโปร์เมืองที่อังกฤษเคยเชื่อมั่นว่าไม่มีใครสามารถตีแตกได้แล้วคำถามก็คือทำไมญี่ปุ่นจึงเลือกเดินทัพผ่านประเทศไทยทั้งที่เป้าหมายอยู่ไกลลงไปถึงสิงคโปร์วันนี้เราจะไปหาคำตอบกันค่ะบทที่2ทำไมญี่ปุ่นไม่บุกสิงคโปร์ทางทะเลถ้าพูดถึงการยึดสิงคโปร์หลายคนอาจนึกภาพว่าญี่ปุ่นคงส่งกองเรือขนาดใหญ่แล่นตรงมาจากทะเลแล้วเปิดฉากบุกสิงคโปร์เลยเพราะในเวลานั้นสิงคโปร์เป็นเกาะและยังเป็นฐานทัพเรือที่ใหญ่ที่สุดของอังกฤษในเอเชียฟังดูแล้วการบุกทางทะเลน่าจะเป็นทางเลือกที่ตรงที่สุดแต่ความจริงนั้นญี่ปุ่นกลับเลือกอีกวิธีหนึ่งพวกเขาเดินทางผ่านประเทศไทยลงสู่คาบสมุทรมาลายูแล้วค่อยๆรุกลงใต้ผ่านเมืองแล้วเมืองเล่าจนมาถึงสิงคโปร์แล้วทำไมญี่ปุ่นเลือกเส้นทางที่ดูอ้อมกว่าล่ะก่อนจะตอบคำถามนั้นเราต้องย้อนกลับไปดูว่าญี่ปุ่นต้องการอะไรจากสิงคโปร์กันแน่เพราะจริงๆแล้วเป้าหมายของญี่ปุ่นไม่ใช่แค่การยึดเมืองหนึ่งเท่านั้นแต่เป็นการสร้างอำนาจในเอเชียและแปซิฟิกในช่วงเวลานั้นญี่ปุ่นกำลังทำสงครามและต้องการทรัพยากรจำนวนมากโดยเฉพาะน้ำมันซึ่งเป็นเชื้อเพลิงสำคัญสำหรับเรือรบเครื่องบินและรถถังขณะเดียวกันญี่ปุ่นก็ต้องการยางพาราและดีบุกซึ่งคาบสมุทรมาลายูเป็นหนึ่งในแหล่งผลิตที่สำคัญที่สุดของโลกในเวลานั้นส่วนสิงคโปร์ไม่ได้มีความสำคัญแค่เรื่องทรัพยากรอย่างเดียวแต่เป็นฐานทัพเรือที่ใหญ่ที่สุดของอังกฤษในเอเชียหากญี่ปุ่นสามารถยึดสิงคโปร์ได้อังกฤษก็จะสูญเสียฐานทัพสำคัญและญี่ปุ่นก็จะเปิดเส้นทางลงไปยังหมู่เกาะของอินโดนีเซียซึ่งในเวลานั้นเป็นแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่พูดง่ายๆก็คือหากเปรียบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นกระดานหมากรุกสิงคโปร์ก็คือหมากสำคัญทั้งที่ควบคุมเส้นทางเดินเรือเป็นประตูไปสู่ทรัพยากรที่ญี่ปุ่นต้องการเพราะฉะนั้นการผ่านประเทศไทยจึงไม่ใช่เป้าหมายแต่เป็นเส้นทางที่นำไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงนั่นก็คือสิงคโปร์และในเวลานั้นอังกฤษเชื่อมั่นว่าหากมีการโจมตีสิงคโปร์ศัตรูต้องมาทางทะเลป้อมปืนขนาดใหญ่จำนวนมากจึงถูกสร้างไว้ตามชายฝั่งเพื่อยิงใส่เรือรบที่เข้ามาจนสิงคโปร์ได้รับฉายาว่าป้อมปราการที่ไม่มีวันแตกแต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งป้อมเหล่านั้นหันหน้าออกทางทะเลไม่ได้หันหน้าเข้าทางแผ่นดินเลยญี่ปุ่นรู้เรื่องนี้ดีพวกเขาจึงเลือกโจมตีในจุดที่ฝ่ายอังกฤษคาดไม่ถึงนั่นก็คือการบุกจากทางเหนือ ผ่าน
ผ่านประเทศไทยและคาบสมุทรมาลายู ลองจินตนาการภาพดูนะคะ เหมือนบ้านหลังหนึ่งที่เจ้าของบ้านเสริมประตูหน้าบ้านไว้อย่างแข็งแรง แต่กลับลืมล็อกประตูด้านหลัง ญี่ปุ่นไม่ได้พังประตูหน้าเลย แต่พวกเขาเดินเข้าทางประตูหลังแทน และนั่นเองคือบทที่ 3 อาวุธลับที่ไม่ใช่รถถัง เมื่อญี่ปุ่นเลือกที่จะบุกผ่านประเทศไทยคำถามต่อมาก็คือพวกเขาเคลื่อนทัพได้เร็วขนาดนั้นได้อย่างไร เพราะระยะทางจากทางตอนเหนือของคาบสมุทรมาลายูลงมาถึงสิงคโปร์มีความยาวกว่า 1,000 กิโลเมตรและตลอดเส้นทางไม่ได้มีแต่ถนนที่เรียบและกว้างเหมือนในปัจจุบันยังมีทั้งป่าแม่น้ำสะพานและพื้นที่ที่เดินทางได้ยากแต่กองทัพญี่ปุ่นกลับรุกลงมาได้เร็วกว่าที่ฝ่ายอังกฤษคาดไว้มากเหตุผลสำคัญข้อหนึ่งก็คือญี่ปุ่นไม่ได้พึ่งพารถถังเพียงอย่างเดียวพวกเขาใช้อาวุธที่ดูธรรมดาแต่มีประสิทธิภาพอย่างไม่น่าเชื่อนั่นก็คือจักรยานใช่ค่ะจักรยานธรรมดานี่เองจักรยานธรรมดาที่เราคุ้นตากันทุกวันนี้กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของแผนการรบครั้งสำคัญทหารญี่ปุ่นจำนวนมากปั่นจักรยานไปตามถนนเมื่อเจอสะพานที่ถูกทำลายก็ยกจักรยานขึ้นข้ามหากยางแบนก็ยังสามารถปั่นต่อได้อีกระยะหนึ่งและเมื่อเชื้อเพลิงเป็นสิ่งที่มีค่าจักรยานก็ไม่ต้องใช้น้ำมันแม้แต่หยดเดียวทำให้กองทัพญี่ปุ่นบทที่ 4 เมื่อแนวป้องกันค่อยๆพังทลายให้การเคลื่อนพลเป็นไปอย่างต่อเนื่องขณะที่ฝ่ายอังกฤษต้องลาถอยลงมาทางใต้ทีละเมืองทีละเมืองลองจินตนาการดูว่ามันเหมือนกับโดมิโนเลยที่เริ่มล้มจากตัวแรกแล้วค่อยๆล้มต่อกันจนไม่มีโอกาสหยุดสถานการณ์ในเวลานั้นก็เป็นแบบเดียวกันทุกครั้งที่แนวป้องกันแตกกองทัพอังกฤษก็ต้องถอยลงมาอีกและทุกครั้งที่ถอยสิงคโปร์ก็อยู่ไกลขึ้นอีกนิดเดียวจนในที่สุดกองทัพญี่ปุ่นก็เดินทางมาถึงรัฐโยโฮซึ่งอยู่ตรงข้ามสิงคโปร์มีเพียงช่องแคบทางทะเลขั้นอยู่เท่านั้นและในตอนนั้นทุกคนเริ่มรู้แล้วว่าศึกตัดสินกำลังจะเริ่มขึ้นบทที่ 5 ศึกสุดท้ายก่อนสิงคโปร์จะล่มเมื่อกองทัพญี่ปุ่นเดินทางมาถึงรัฐโยโฮเป้าหมายสุดท้ายก็อยู่แค่ตรงหน้าเท่านั้นมีเพียงช่องแคบโยโฮขั้นระหว่างกองทัพญี่ปุ่นกับเกาะสิงคโปร์ฝ่ายอังกฤษพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อชะลอการรุกแม้จะมีการระเบิดสะพานที่เชื่อมระหว่างโยโฮกับสิงคโปร์เพื่อหวังหยุดกองทัพญี่ปุ่นแต่ก็ทำได้เพียงชั่วคราวญี่ปุ่นซ่อมแซมเส้นทางและเตรียมการข้ามช่องแคบได้อย่างรวดเร็วคืนวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2485 กองทัพญี่ปุ่นเริ่มข้ามช่องแคบเข้าสู่สิงคโปร์การสู้รบดำเนินต่อเนื่องหลายวันทั้งสองฝ่ายต่างสูญเสียกำลังพลและสถานการณ์ของฝ่ายอังกฤษยิ่งกลับลำบากมากขึ้นเพราะน้ำดื่มเริ่มขาดแคลนกระสุนและเสบียงเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆขณะที่ญี่ปุ่นยังคงกดดันอย่างต่อเนื่องเมืองทั้งเมืองที่เคยเชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียกำลังถูกบีบให้จนมุมและเมื่อทางเลือกเหลือน้อยลงทุกทีการตัดสินใจครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้นวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2485 พลโทอาร์เธอร์ เพอร์ซิวอลผู้บัญชาการกองกำลังอังกฤษในขณะนั้นตัดสินใจยอมจำนนต่อโทโมยุกิ ยามาชิตะผู้บัญชาการกองทัพญี่ปุ่นที่โรงงานผลิตรถยนต์ Ford Factory ซึ่งถูกใช้เป็นสถานที่เจรจาการยอมจำนนในวันนั้นสำหรับวันนั้นไม่ใช่เพียงการสิ้นสุดของการรบแต่มันคือหนึ่งในความพ่ายแพ้ที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิอังกฤษและเป็นวันที่สิงคโปร์ต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล
บทที่ 6 ตรุษจีนที่เงียบที่สุดของสิงคโปร์ในวันเดียวกันวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2485 วันที่อังกฤษยอมจำนนต่อญี่ปุ่นในปีนั้นเองตรงกับวันตรุษจีนสำหรับชาวจีนแล้วตรุษจีนควรเป็นช่วงเวลาของการกลับบ้านการไหว้บรรพบุรุษการพบหน้าครอบครัวและการเริ่มต้นปีใหม่แต่สำหรับชาวจีนที่อาศัยอยู่ในสิงคโปร์เมื่อปี 2485 ตรุษจีนในปีนั้นกลับกลายเป็นตรุษจีนที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวไม่มีใครรู้เลยว่าหลังจากกองทัพญี่ปุ่นเข้ามาแล้วชีวิตของพวกเขาจะเปลี่ยนไปอย่างไรหลายครอบครัวปิดประตูบ้านอยู่กันอย่างเงียบๆและถนนหลายสายที่เคยคึกคักในช่วงเทศกาลกลับเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเพราะไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นและในช่วงเวลาหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นซึ่งยังคงเป็นบาดพบต่อผู้คนจำนวนมากโดยเฉพาะชาวจีนเป็นเรื่องที่ชาวสิงคโปร์จำนวนมากยังคงจดจำแม้เวลาจะผ่านมาหลายสิบปีแล้วก็ตามเรื่องราวนั้นเราจะเก็บไว้เล่าในอีกตอนหนึ่งเพราะเพียงการยึดสิงคโปร์ก็ได้เปลี่ยนชีวิตผู้คนไปตลอดกาลแล้วบทที่ 7 ชีวิตภายใต้การปกครองของญี่ปุ่นหลังจากที่สิงคโปร์ยอมจำนนชีวิตผู้คนก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงญี่ปุ่นเปลี่ยนชื่อสิงคโปร์เป็นโชนันซึ่งมีความหมายว่าแสงสว่างแห่งแดนใต้เพื่อประกาศว่าสิงคโปร์ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิญี่ปุ่นแล้วตลอดระยะเวลาที่ญี่ปุ่นปกครองชาวสิงคโปร์ต้องใช้ชีวิตภายใต้กฎระเบียบใหม่ทั้งการควบคุมด้านอาหารการจำกัดการใช้ชีวิตและการปรับเปลี่ยนชีวิตในหลายด้านแม้แต่เงินที่ใช้ในชีวิตประจำวันก็ถูกเปลี่ยนใหม่เช่นกันญี่ปุ่นออกธนบัตรของตนเองเพื่อใช้แทนเงินเดิมชาวบ้านเรียกเงินชนิดนี้ว่าเงินกล้วยเพราะบนธนบัตรมีภาพต้นกล้วยพิมพ์อยู่ในช่วงแรกเงินกล้วยยังพอใช้ซื้อสินค้าได้แต่เมื่อญี่ปุ่นพิมพ์ธนบัตรออกมามากขึ้นเรื่อยๆมูลค่าของเงินก็ลดลงราคาสินค้าสูงขึ้นการใช้ชีวิตยิ่งยากลำบากกว่าเดิมหลายครอบครัวต้องหาทางแลกเปลี่ยนสินค้าสิ่งของกันเองเพราะเงินที่ถืออยู่มีค่าน้อยลงเรื่อยๆในเวลาเดียวกันผู้คนจำนวนไม่น้อยก็ใช้ชีวิตด้วยความหวาดระแวงและไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวตัวเองไหมในช่วงเวลาแรกของการยึดครองยังมีการปฏิบัติการหนึ่งที่ทิ้งบาดแผลไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของสิงคโปร์หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อว่าปฏิบัติการสุกชิงแม้วันนี้เรายังไม่ได้ลงรายละเอียดแต่เหตุการณ์นั้นยังคงถูกจดจำและถูกกล่าวถึงมาจนถึงปัจจุบันซึ่งเราอาจจะหยิบมาเล่าอย่างละเอียดในอีกโอกาสหน้าเพราะเพียงแค่ช่วงเวลาที่ญี่ปุ่นเข้าปกครองสิงคโปร์ก็ได้เปลี่ยนชีวิตผู้คนไปแทบทุกด้านแล้วบทที่ 8 จุดจบของสงครามและจุดเริ่มต้นของสิงคโปร์ยุคใหม่แม้ญี่ปุ่นจะสามารถยึดสิงคโปร์ได้สำเร็จแต่สงครามโลกครั้งที่ 2ยังไม่สิ้นสุดตลอดหลายปีต่อมาสงครามขยายวงกว้างขึ้นญี่ปุ่นต้องเผชิญกับการตอบโต้จากฝ่ายสัมพันธมิตรในหลายสมรภูมิทั้งในมหาสมุทรแปซิฟิกและภูมิภาคอื่นๆจนกำลังของญี่ปุ่นค่อยๆอ่อนลงจนกระทั่งเดือนสิงหาปีพ.ศ. 2488หลังจากญี่ปุ่นประกาศยอมจำนนสงครามโลกครั้งที่ 2ก็สิ้นสุดลงกองทัพญี่ปุ่นถอนกำลังออกจากสิงคโปร์และอังกฤษกลับเข้ามาบริหารเกาะแห่งนี้อีกครั้งถึงแม้สงครามจะจบลงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับผู้คนไม่ได้หายไปพร้อมกับเสียงปืนเลยหลายครอบครัวสูญเสียคนรักสถานที่หลายแห่งที่เราเห็นกันตามปกติไม่ว่าจะเป็นฟอร์ตซิโลโซที่เกาะเซนโตซาสงบสุขในวันนี้เคยผ่านช่วงเวลาที่แสนยากลำบากมาแล้วเรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่ 2ในสิงคโปร์ยังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่น่าสนใจ
และหลายเรื่องอาจไม่เคยมีโอกาสถูกเล่าในภาษาไทยมากแต่ยังมีเรื่องราวที่รอให้เราเรียนรู้อยู่เสมอขอบคุณเพื่อนๆที่เดินทางไปกับเราจนจบเรื่องราวในวันนี้แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวการเดินทางครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ